สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องกับ Mackin 3G Wi-Fi Alarm System นะครับเราจะมาดูว่าภายในกล่องของมันเนี่ยมีอะไรให้บ้างแล้วการใช้งานเป็นยังไงนะครับในเบื้องต้นงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับลักษณะของกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือเป็นเซตแล้วก็เป็นสตาร์เตอร์เซตเลยนะครับซึ่งในกล่องเนี่ยจะประกอบด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแกะเลยนะครับในกล่องก็ประกอบด้วยนะครับตัว X1 นะครับซึ่ง X1 เนี่ยก็คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะหน้าตาอย่างนี้ X1 คู่มือนะครับแล้วก็จะมีเซนเซอร์นะครับเป็น motion sensor นะครับ motion sensor นี้รีโมทคอนโทรลก็อะแดปเตอร์โดยรวมก็จะบานนี้นะครับแล้วก็มีคู่มือให้1เล่มนะครับทีนี้มาดูการใช้งานเบื้องต้นนะครับอุปกรณ์ที่มาในกล่องจากโรงงานเนี่ยมันจะเชื่อมต่ออยู่กับคอนโทรลพาเนลอยู่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเราสามารถที่จะเปิดสวิตช์ของคอนโทรลพาเนลเนี่ยแล้วสามารถใช้งานได้เลยนะครับวิธีการเปิดสวิตช์ก็คือเลื่อนฝามาครับมันจะมีสวิตช์ on off อยู่นะครับสวิตช์ on off อยู่นี้เราสามารถที่ on off ปุ๊บนะครับทดสอบง่ายๆเลยก็คือเราลองเอารีโมทคอนโทรลนะครับลองกดดูก็ได้ว่าเปลี่ยนโหมดเป็นยังไงกดรีโมทปุ๊บนะฮะมันเปลี่ยนโหมดนะฮะมันสามารถที่จะ respond ได้นะครับทุกตัวเลยนะครับเพราะงั้นก็คืออุปกรณ์เนี่ยมันจะแอดมาเรียบร้อยหมดแล้วทีนี้ในการแอดอุปกรณ์เพิ่มหรือในการลบอุปกรณ์มันไม่ยากนะครับมันจะมีปุ่มเลิร์นอยู่ปุ่มหนึ่งนะครับเอาลบอุปกรณ์ก่อนดีกว่านะครับเราจะลบอุปกรณ์นี้ทั้งหมดออกไปจากตัวคอนโทรลพาเนลนะครับวิธีการง่ายๆเลยคือเรากดปุ่มเลิร์นเนี่ย7 ครั้งนะครับเรากดดูเลยฮะลบออกหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเราสามารถที่จะแอดใหม่ได้วิธีการแอดก็คือเราจะกดปุ่มเลิร์น1 ครั้งแล้วก็ไปกดให้อุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องการแอดเนี่ยแอคทีฟเช่นเราต้องการแอดรีโมทแล้วก็กดรีโมทเราต้องการแอดตัวเซนเซอร์นะครับ Windows Sensor แล้วก็กดเราก็แยก Windows Sensor ให้ทำงาน Motion Sensor ก็เหมือนกันเราก็ทำให้ Motion Sensor เนี่ยทำงานแค่นั้นเองนะครับแล้วก็กดปุ่มเลิร์นซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งลองดูนะครับเรากดปุ่มเลิร์น1 ครั้งตึ๊บนะครับจะยินเสียงตี1 ครั้งแล้วเราก็กดปุ่มรีโมทเข้าไปแอดแล้วครับกดไปเรื่อยๆอันอื่นด้วยนะครับแยกให้อันนี้แอคทีฟทำงานนะครับให้โมชั่นนี้ทำงานโมชั่นไม่ทำงานก็กดเนี่ยเรียบร้อยละเข้าละนะครับทุกอย่างจะเข้ามาหมดแล้วก็กดปุ่มเดินคืน1 ครั้งแค่นี้เองนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างก็จะกลับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับก็เป็นการจับคู่แบบมันนุ่มง่ายๆนะครับเทสดูว่ารีโมททำงานได้ไหมนะครับเรากดตามเราลองแยกอันนี้ดูนะฮะรีโมททำงานได้นะครับโอเคเบรกครับแล้วต่อไปเรามาลองวิธีการแอดตัว Mackin X1 นะครับเข้ากับตัวแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันที่เราเลือกใช้ก็คือแอปพลิเคชันชื่อว่า Smart Life นะครับ Smart Life กดที่แอปพลิเคชัน Smart Life ปุ๊บนะครับทีนี้เราสามารถที่จะแอดตัว Mackin เนี่ยเข้าไปในแอปได้โดยการที่ Smart Light เนี่ยเรากดปุ่มบวกกดเครื่องหมายบวกนะครับกดเครื่องหมายบวกนะครับเราอาจจะเลือกเป็น Author ก็ได้นะฮะ Author แล้วก็ Author Wi-Fi นะครับเราก็เลือกมันจะให้ใส่รหัส Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อแต่เน้นย้ำว่ารหัส Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อเนี่ยจะต้องเป็น Wi-Fi 2.4 GHz นะครับแล้วก็ใส่พาสเวิร์ดของ Wi-Fi เข้าไปนะครับนะครับแล้วก็ next นะครับ next ขณะที่ตัวแอปพลิเคชันรอการรีเซ็ตจากตัว device นะครับตรง device ให้อยู่โหมดจับคู่เนี่ยเราก็ต้องเข้ามากดที่ปุ่มเลิร์นเหมือนเดิมแต่ว่าการกดเนี่ยจะต้องกด
ปุ่มเลิร์นเนี่ยค้างไว้5 วินาทีนะครับกดค้างไว้5 วินาทีเราได้ยินเสียงตี๊ดหนึ่งเสร็จแล้วครับแค่นี้สังเกตไฟข้างหน้ามันจะกระพริบนะครับแล้วก็กด confirm นะครับแล้วก็ next ไปนะครับรอสักพักตัวแอปพลิเคชันก็จะจับสัญญาณได้นะครับสังเกตระหว่างที่ทำเนี่ยพอได้ยินเสียงแสดงมาจับได้ละเดี๋ยวรอแอปพลิเคชัน add device แป๊บหนึ่งนะครับเป็นการ add device ในกรณี alarm system เนี่ยเรา add device เฉพาะตัว control panel ตัวเดียวนะครับคือ X1 ตัวเดียวส่วน accessory ไม่ต้องเดี๋ยวทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ภายใต้ X1 อีกทีหนึ่ง accessory ไม่ว่าจะมีกี่ร้อยตัวเนี่ยก็จะมันอยู่ภายใน X1 อย่างเดียวเลยนะครับเพราะงั้นก็คือเรา add แค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็กดเรียบร้อยละใส่โฟนนัมเบอร์จริงโฟนนัมเบอร์นี่คือโฟนนัมเบอร์ของซิมการ์ดที่เราใส่ตอนนี้ใส่อะไรไปก่อนก็ได้ครับนะฮะหน้าตาของแอปพลิเคชันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคือหน้าตาของแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวรีโมทนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดในAlarm System ได้เช่นเปลี่ยนเป็นโหมด Stay Arm นะครับโหมด Arm โหมด Disarm นะครับหรือ Two Way Talk หรือ SOS เพื่อที่ให้อะลามมันดังก็สามารถที่จะคอนโทรลจากตัวแอปพลิเคชันได้เลยทีนี้ Accessory นะครับก็จะหมายถึงเซ็นเซอร์ต่างๆที่เราแอดเข้ามาในที่นี้เราแอดอยู่แค่2ตัวคือจะมี Magnet นะครับคือ Door Sensor นะครับแล้วก็ PIR Motion Sensor ที่เราแอดก่อนหน้านี้นะครับก็จะมาโชว์ในแอปพลิเคชันเหมือนกันแล้วก็จะมี Remote Control อีก2ตัวเห็นไหมฮะเราก็จะสามารถที่จะใช้งานแอดใช้งานพอแอดเสร็จเนี่ยเราก็พร้อมใช้งานแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยทีนี้ในกรณีที่เราต้องการแอดอุปกรณ์เพิ่มหรือแอดเซนเซอร์เพิ่มเนี่ยเราอาจจะแอดด้วยวิธีเดิมหรือใช้เป็นแมนนวลแอดก็ได้นะครับหรือเราอาจจะใช้วิธีแอดโดยผ่านตัวแอปพลิเคชันนี้ก็ได้โดยการกดปุ่มแอดปุ่มนี้เหมือนนะมันก็จะเราจะได้ยินเสียงที่レスปอนส์เหมือนกันนะลักษณะเดียวกันกับการแอดแบบแมนนวลนะครับก็ง่ายๆแค่นี้นะฮะก็สามารถที่จะใช้งานระบบ Smart Wi-Fi GSM Alarm System ของ Mackin ได้แล้วนะครับก็ยังไงก็มีปัญหาสงสัยอะไรก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ